สวัสดีครับผมก็ได้เห็นข่าวนะครับที่มีผู้หญิงคนหนึ่งมีอาการตาแดงแล้วไปตรวจพบว่ามีการติดเชื้ออะแคนทามีบากับเชื้อไมโครสปอริเดียมที่ตานะครับปรากฏว่าสืบไปสืบมาเนี่ยมันมาจากการปนเปื้อนของน้ำประปาที่คอนโดที่เขาอยู่นะครับแล้วก็มีผู้ป่วยจำนวนมากเลยนะฮะเป็นร้อยเลยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นตาแดงนะครับคาดว่าอาจจะมีการปนเปื้อนจากน้ำแล้วก็ทางกทมก็มีการไปตรวจก็พบว่ามีเชื้ออยู่ในน้ำประปาจริงๆนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้เชื้อ2ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเชื้ออะไรกันแน่มันมาจากไหนนะครับอันตรายยังไงแล้วเราจะสามารถป้องกันตัวเองได้อย่างไรบ้างหรือกำจัดมันออกไปจากน้ำได้แค่ไหนบ้างนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับผมขอเริ่มต้นด้วยตัวเชื้อที่เรียกว่าไมโครสปอริเดียมก่อนนะครับไมโครสปอริเดียมเนี่ยสมัยก่อนเราเชื่อว่ามันเป็นเชื้อปรสิตเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตอื่นในการดำรงชีพเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะสร้างพลังงานเป็นของตัวเองได้นะครับแต่ต่อมาเนี่ยจากการวิจัยเรื่องของวิวัฒนาการของเชื้อตัวนี้เราพบว่ามันน่าจะมีความเป็นเชื้อราซะมากกว่าแต่เป็นเชื้อราที่แปลกชนิดอยู่เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องอาศัยเซลล์อื่นในการมีชีวิตรอดนะครับเราพบเชื้อตัวนี้ได้เนี่ยในหลากหลายสิ่งมีชีวิตนะครับเช่นสุนัขแมวกระต่ายนะครับหรือแม้กระทั่งคนเองนะครับโดยมันจะต้องเข้าไปอยู่ในเซลล์พวกนั้นนะแล้วเวลาที่มันเข้าไปอยู่ในเซลล์เนี่ยมันก็จะแบ่งตัวจนกระทั่งมันเต็มเซลล์แล้วก็เซลล์นั้นก็จะแตกตายไปแล้วก็เชื้อมันก็จะไปแพร่ให้กับเซลล์ชนิดอื่นนะครับมันจะไม่ติดจากสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตนะครับดังนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าอยู่ใกล้คนที่เขาเป็นตัวเชื้อตัวนี้แล้วเราจะไปติดเขามานะครับเชื้อไมโครสปอริเดียมเนี่ยมันมีเป็นพันชนิดเลยนะครับเป็นพันชนิดคือเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็แต่ละชนิดเนี่ยก่อโรคที่อาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับเช่นเชื้อกลุ่มนี้เนี่ยเราอาจจะมีตัวที่เรียกว่าencephalitosune นะครับหรือ enterocytosune พวกนี้นะครับชื่อแปลกๆนะครับแล้วก็มีอีกเยอะแยะไปหมดนะครับหรือ Ankylia อย่างนี้เป็นต้นนะฮะคือเชื้อพวกนี้จะประหลาดหน่อยแต่ส่วนใหญ่ถ้าท่านเป็นคนที่ภูมิต้านทานดีเนี่ยไม่ต้องห่วงอะไรนะครับเพราะว่ามันมักจะไม่เกิดอาการอะไรขึ้นมาเลยนะฮะหรือถ้ามันทำให้เกิดตาแดงมันก็จะหายเองโดยที่ท่านไม่ต้องทำอะไรคนที่ต้องเป็นห่วงเนี่ยคือคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องเช่นเป็น HIV แล้วก็ไม่ได้รับการรักษาหรือยังมีค่า CD4 ที่ต่ำอยู่นะครับโดยเฉพาะต่ำกว่า50นะฮะคนที่รับประทานยากดภูมิต้านทานต่างๆด้วยสาเหตุที่ต่างกันยกตัวอย่างเช่นเป็นภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองโรค SLE โรครูมาตอยด์เป็นต้นหรือเป็นผู้ปลูกถ่ายอวัยวะที่จำเป็นจะต้องได้รับยากดภูมิต้านทานอยู่คนพวกนี้เวลาป่วยก็จะป่วยหนักได้นะครับเวลาป่วยก็อาจจะมีบางคนเป็นท้องเสียนะครับบางคนติดเชื้อทั้งร่างกายเลยหรือบางคนก็ติดเชื้อเข้าในลูกตาอย่างที่ในกรณีของผู้หญิงคนนี้เป็นก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาไม่ต้องรักษาครับมันหายของมันเองได้นะฮะถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องเนี่ยวิธีการรักษาของเขาเนี่ยก็คือถ้ามันเป็นทางร่างกายเนี่ยอาจจะให้ยาฆ่าพยาธิตัวหนึ่งชื่ออัลเบนดาโซลนะครับซึ่งมันก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้ามันเป็นที่ลูกตาเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ยาหยอดตัวหนึ่งนะครับเป็นอันตัวที่เรียกว่า topical fluoroquinolone ซึ่งก็มีหลากหลายชนิดนะฮะสามารถใช้เดี่ยวๆได้ผลการรักษาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีในการฆ่าเชื้อตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรามาเจอช้าเนี่ยมันไปเยอะแล้วก็อาจจะตามีปัญหาได้นะครับอันนี้เป็นหลักนะครับแล้วเชื้อตัวนี้เนี่ยคือเวลาที่มันมาโดนเราเนี่ยถ้าคนธรรมดาผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เรากังวลเฉพาะคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องนี่แหละครับนะดังนั้นในกรณีของคอนโดเนี่ยผมก็คิดว่าอย่างน้อยๆนะครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่คนเป็น100 คนเนี่ยมีภูมิต้านทานบกพร่องนะครับอย่างน้อยคงคิดก็ว่าถ้าเราติดตัวนี้เข้าไปน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเท่าไหร่นะครับอาการก็อาจจะมีเจ็บตาเคืองตานะครับหรือปวดตาได้บ้างแต่มันก็จะมักหายเองนะฮะแต่ตัวที่เรากังวลมากกว่าคือเชื้อตัวที่2ครับอะแคนทามีบาอะแคนทามีบาเนี่ยมันเป็นเซลล์นะครับเซลล์เดี่ยวๆเลยที่ลักษณะของมันเหมือนไข่ดาวแล้วกันไข่ดาวแล้วเดินได้อย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่ามันสามารถแปลงร่างตัวเองไปเป็นซิสได้นะครับตอนที่มันเดินได้อย่างเงี้ยตัวเนี้ยเราจะเรียกว่าโทรโฟซอยด์นะครับมันเดินได้ไอฟอร์มนี้ของมันนี่แหละที่สามารถที่จะติดเชื้อเข้าไปในคนได้โดยเฉพาะผ่านทางเยื่อบุตาหรือว่าถ้าหายใจมันเข้าไปนะสำลักน้ำเข้าไปก็เข้าไปในสมองได้เลยนะนั่นคืออันตรายมากนะครับ
อย่างไรก็ตามไม่ใช่มีแค่ฟอร์มนี้เท่านั้นที่มันอยู่รอดนะครับมันสามารถแปลงร่างตัวเองเป็นซิสได้นะครับแปลงเป็นซิสแล้วมันเป็นยังไงซิสเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรากังวลเพราะว่ามันไม่ติดเชื้อก็จริงแต่มันจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้นานมาก10-20 ปีได้เลยโดยที่ไม่ต้องกินอาหารอะไรมันก็ไม่ตายนะครับแล้วมันทนทายาทมากนะครับความร้อนก็ไม่ตายนะครับต้องร้อนขนาดโน่น70 องศาถึงจะตายนะครับความร้อนธรรมดาเนี่ยมันไม่สามารถตายได้นะครับโดนคลอรีนที่อยู่ในน้ำเรามันก็ไม่ตายครับนะมันก็ไม่ตายปกติแล้วเนี่ยในน้ำประปาที่เราใช้อยู่นะครับมันมีคลอรีนอยู่ที่ประมาณสัก 0.2 ถึง 4 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับหรือ 0.2 ถึง 4 ppm หรือ part per million นะครับส่วนต่อล้านนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดจากค่าไอซิสตัวเนี้ยนะครับมันใช้ถึง100 มิลลิกรัมต่อลิตรก็ไม่ตายนะครับน้ำประปามีแค่4อย่างมากนะครับแต่ถ้ามันเป็นแบบจากค่าเชื้อตัวเนี้ย100มันยังไม่ตายเลยนะครับมันทนทายาทมากหรือต่อให้เราใช้อย่างอื่นเช่นไอโอดีนโบรมีนพวกนี้มันก็ไม่ตายเจอแสง UV เจอโอโซนมันก็ไม่ตายมันทนทายาทมากเลยนะครับตัวนี้นะดังนั้นเวลาที่เราจะจัดการกับซิสเนี่ยบางทีเราต้องใช้การกรองมันออกไปนะครับอันนี้อาจจะพอช่วยได้บ้างนะอย่างไรก็ตามภาวะที่เป็นซิสเนี่ยถ้ามันอยู่ของมันเฉยๆไม่มีอาหารไม่ได้อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการแปลงร่างกลายไปเป็นไอแบบตัวยึกยือหรือโทรโฟซอยด์เนี่ยก็ไม่ต้องห่วงอะไรมันมากนะครับที่เราห่วงคือโทรโฟซอยด์เพราะว่าถ้ามันเดินไปเดินมาอยู่ในน้ำแล้วมันโดนตาเราเนี่ยมันสามารถติดเชื้อเข้าตาได้ไอตัวนี้แหละยังโชคดีหน่อยที่ว่าคลอรีนในน้ำเนี่ยสามารถที่จะฆ่ามันได้นะครับคลอรีนเพียงแค่1 มิลลิกรัมต่อลิตรหรือ1 ppm เนี่ยสามารถที่จะฆ่าเชื้อตัวโทรโฟซอยด์นี้ได้นะครับยังโชคดีอยู่ที่ว่าเราพอทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับทีนี้ถ้าใครสังเกตเนี่ยในตัวเนื้อข่าวเองมันจะมีถ่ายตรงบริเวณน้ำที่มันมีอะไรเดินเหมือนเป็นสีน้ำตาลเดินอันนั้นอ่ะไม่ใช่เชื้อ Acanthamoeba นะครับไม่ใช่นะฮะคือผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่เชื้อตัวนี้แน่นอนเพราะว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยจะต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ส่องเท่านั้นมันไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าครับเชื้อทั้ง2ตัวทั้ง Microsporidium แล้วก็ Acanthamoeba ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับดังนั้นอันนั้นน่ะคือผมคิดว่ามันอาจจะเป็นอย่างอื่นซะมากกว่านะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันเพราะว่ามองในข่าวก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะไม่น่าใช่ตัวนี้อาจจะเป็นสิ่งปนเปื้อนอย่างอื่นนะครับทีนี้เรามาต่อกันเรื่องของ Acanthamoeba นะครับ Acanthamoeba เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าถ้ามันเป็นตัวฟอร์มที่เป็นโทรโฟซอยด์หรือตัวยึกยือเนี่ยมันสามารถติดเข้าไปในดวงตาของเราได้นะครับไอ้ฟอร์มนี้มันก็ตายได้ด้วยการใช้คลอรีนนะครับซึ่งเท่าที่เห็นบอกว่าในที่กทมไปตรวจเนี่ยในน้ำเนี่ยไม่เหลือคลอรีนเลยนะครับก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้อะมีบาตัวนี้เนี่ยนะเหลือแคนทามีบามันโตมากขึ้นได้นะครับแล้วแคนทามีบาตัวนี้เนี่ยมันก็มีหลายชนิดอีกเหมือนกันนะครับแต่ไม่เยอะเท่ากับไมโครสปอริเดียมส่วนใหญ่ที่ติดเชื้อในคนเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 8-9 ชนิดเท่านั้นเองนะครับตัวที่เราเจอบ่อยๆคือAcanthamoeba polyphaga แล้วก็ Acanthamoeba castellani นะครับ2ตัว castellani นะมี2ตัวนี้ที่ติดเข้าไปในดวงตาได้บ่อยๆนะครับอาการเวลาเราติดเนี่ยมันจะตาแดงเคืองตาแสบตาบางคนก็กลัวแสงนะครับโดนแสงจ้ามันปวดตานะฮะแล้วที่สำคัญคือบางทีเนี่ยตรงตาดำของเราตรงเนี้ยที่มันเป็นกระจกตาที่อยู่หน้าเนี่ยมันเป็นขุ่นๆขาวๆเป็นวงแหวนนะฮะอันนั้นคือเป็นสิ่งที่เราต้องสงสัยมันวินิจฉัยค่อนข้างที่จะยากนะครับโดยทั่วไปเนี่ยการตรวจธรรมดาก็ไม่สามารถวินิจฉัยมันได้ว่ามันเป็นอะไรนะครับก็ต้องอาศัยการตรวจเฉพาะทางอาจจะไปตรวจ PCR อย่างเงี้ยจะเจอได้หรือว่าการต้องไปเอาทำการไบออปซีตรงส่วนบริเวณกระจกตาเนี่ยไปตรวจดูว่ามันเป็นเชื้อตัวนี้แน่ๆนะต้องไปส่องกล้องจุลทรรศน์นะฮะเพื่อดูว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่หรือไปเพาะเชื้อนะฮะว่ามันเป็นตัวนี้หรือเปล่านะครับนั่นก็คือวิธีในการตรวจวิเคราะห์ตัว Acanthamoeba นะครับทีนี้พอเราตรวจเป็นแล้วมันยังไงต่อนะครับเชื้อตัวนี้เนี่ยถ้ามันติดเข้าไปในตาเนี่ยต้องบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่ติดนะครับคือมันต้องมีปัญหาเรื่องดวงตาอยู่แล้วเช่นเป็นแผลสักอย่างมีการระคายเคืองที่ตามันถึงจะติดเข้าไปได้นะครับและที่สำคัญคือคนที่ใส่ contact lens นะครับคนที่ใส่ contact lens นี่แหละถ้าเราไปเอาน้ำก๊อกมาล้างแล้วเนี่ยมีโอกาสมากเลยนะครับที่เราจะเป็น Acanthamoeba เข้าไปในตาได้ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราใช้ contact lens เราจึงไม่ให้คุณใช้น้ำประปาในการล้างคอนแทคเด็ดขาดนะครับ
แล้วที่สำคัญไม่ใช่แค่นั้นครับอะมีบาเนี่ยมันอยู่ในสระน้ำได้อยู่ในสระน้ำได้อยู่ในทะเลได้ด้วยดังนั้นเนี่ยใครที่ใส่คอนแทคเลนส์กรุณาอย่าใส่คอนแทคเลนส์ลงไปว่ายน้ำเด็ดขาดนะครับเพราะมันมีโอกาสที่ท่านจะติดอะมีบาเข้าไปในดวงตาได้ประมาณสัก 85% ของคนที่เป็นอาการอะมีบาในตาเนี่ยเป็นเพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์นะครับแล้วไม่ดูแลให้ดีคือใช้น้ำปกติล้างนะครับหรือมืออาจจะสกปรกนะครับหรือบางทีเราใส่ค้างหรือใส่ไปลงน้ำอย่างเงี้ยนะฮะ85% เป็นจากพวกนี้แต่ที่เหลือเนี่ยอาจจะมีการที่มีการบาดเจ็บที่ตาเกาตาหรือเคืองตามีอะไรเข้าตามันเป็นแผลเล็กๆเนี่ยอะมีบามันเจอปุ๊บมันเข้าไปข้างในเลยนะครับถ้านอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยโอกาสที่จะติดอาการอะมีบาเนี่ยมันยากมากเลยนะครับยากมากๆแปลว่าถ้าจะติดเข้าไปได้จะต้องมีปริมาณเชื้อที่มันเยอะพอสมควรเยอะมากๆเยอะเกินกว่าที่ระบบภูมิต้านทานของร่างกายจะกำจัดมันออกไปได้นะครับระบบภูมิต้านทานของตาเนี่ยคือมันจะมีตัวหนึ่งเรียกว่าอิมมูโนโกลบูลิน A นะครับเป็นโปรตีนอย่างหนึ่งที่เอาไว้จัดการไม่ให้เชื้อตัวนี้มันเข้าไปในดวงตาได้ถ้าเกิดคนไหนที่มีปัญหาเรื่องขาดอิมมูโนโกลบูลิน A เนี่ยมันก็จะไม่มีปราการด่านหน้าทำให้เชื้อมันสามารถติดเข้าไปในดวงตาได้ง่ายกว่าคนอื่นนะครับนี่คือกลไกการที่มันจะเข้าไปในดวงตาของเราได้นะครับคอนแทคเลนส์เป็นอันดับหนึ่งเลยนะอันดับหนึ่งเลยต้องระวังเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับไม่ฉะนั้นก็ต้องมีการบาดเจ็บที่ดวงตามีการไปเกาโดนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งหรือไม่ฉะนั้นในน้ำก็ต้องมีเชื้อตัวนี้แบบมหาศาลเลยทีเดียวนะครับเชื้อตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามันเจอได้เป็นปกตินะน้ำธรรมดาก็เจอนะครับน้ำธรรมดาเจอได้นะคนทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหาดังนั้นไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะอย่างถ้าเกิดคุณไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเนี่ยคุณไปเอาน้ำธรรมดาล้างหน้าเนี่ยเชื้อมันเข้าไปในดวงตาคุณไม่เกิดอะไรขึ้นนะฮะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะไปว่ายน้ำลืมตาในน้ำก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันแต่คนที่มันมีปัญหาคือคนที่ใส่คอนแทคเลนส์หรือมีการบาดเจ็บที่ลูกตาเท่านั้นที่จะเกิดปัญหาขึ้นมาได้นะครับหรือไม่ฉะนั้นก็ต้องไปน้ำที่มันมีอะมีบาแบบเป็นล้านอยู่ตรงนั้นนะฮะถึงจะเกิดเรื่องนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลแล้วมันก็ไม่ติดต่อจากคนสู่คนนะครับดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าเราไปเห็นเขาแล้วเดี๋ยวมันจะกระโดดข้ามมาที่ดวงตาเราได้มันไม่เป็นแบบนั้นนะฮะดังนั้นเราก็สบายใจได้ถึงเปราะหนึ่งนะฮะทีนี้ถ้าเราเป็นตัวนี้แล้วยังไงรักษายังไงนะครับมันก็จะมียาหยอดนะครับยาหยอดเนี่ยก็มีหลายตัวอันนี้อาจจะต้องไปถามคุณหมอตาที่รักษาหน่อยนะฮะมันก็จะมีตัวคลอเฮกซิดีนที่สามารถเอาไว้หยอดตาได้นะครับแล้วก็อาจจะมีคู่กับตัวอื่นนะครับชื่อโพลีเฮกซีตัวนี้ชื่อเรียกยากหน่อยโพลีเฮกซาเมทิลีนไบโกไนนะครับเป็นตัวใดตัวหนึ่งนะครับคือคลอเฮกซิดีนหรือโพลีเฮกซาเมทิลีนไบโกไนเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งจะตัวเดียวก็ได้หรือให้คู่กับยาตัวอื่นนะครับเช่นโพรพามิดีนนะหรือเฮกซามิดีนนะครับแต่ปัญหามันอยู่นี้ครับมันต้องให้ไป6 เดือนถึงปีหนึ่งเลยฮะรักษายาวนะฮะไม่ใช่รักษาสั้นๆนะครับยาวเลยนะเป็นปีเลยนะครับนานมากขนาดนั้นแล้วจะต้องมีการตรวจติดตามกับคุณหมอเป็นระยะนะครับเพราะว่าถ้ามันไม่ได้ผลเนี่ยอาจจะต้องมีการผ่าตัดลูกตานะครับเพื่อที่จะเอาเชื้ออะมีบาออกหรือเพื่อแกะผิวลูกตาด้านบนออกให้ยามันสามารถซึมเข้าไปข้างในได้มากขึ้นแต่ถ้าทำอย่างนั้นไม่ได้ผลจริงๆก็อาจจะต้องมีการผ่าตัดอย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับนี่คือการรักษาซึ่งมันจะยุ่งยากลำบากมากเลยทีเดียวนะครับนะตรงนี้เป็นหลักนะครับที่เราจำเป็นจะต้องทราบนะครับถ้ารักษาเร็วไม่ค่อยมีปัญหานะครับสามารถที่จัดการกับเชื้อตัวนี้ได้นะฮะทีนี้ไอ้เชื้ออะมีบาเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่เป็นแค่ดวงตาอย่างเดียวถ้าสมมติคุณสำลักมันเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยแล้วเชื้อมันเยอะนะครับมันมีโอกาสที่จะขึ้นสมองไปเลยก็ได้แต่พวกนั้นมักจะเป็นกับคนที่ได้รับเชื้อปริมาณมากนะครับหรือมีภูมิต้านทานบกพร่องตั้งแต่แรกนะครับดังนั้นคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องอย่างที่เมื่อกี้เราเล่าคือมี HIV นะครับมีค่า CD4 ต่ำๆกินยากดภูมิเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้บุกถ่ายอวัยวะคนที่มีภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองพวกนี้เราจะห้ามไม่ให้ไปว่ายน้ำโดยเฉพาะน้ำจืดเด็ดขาดนะครับน้ำจืดน้ำคลองน้ำนิ่งเนี่ยไอ้อะมีบาเนี่ยชอบมากเลยน้ำทะเลเนี่ยมันมีเชื้ออะมีบาได้แต่มันยากหน่อยเพราะว่ามันทะเลมันใหญ่นะครับอะมีบามันไม่เกาะกลุ่มรวมกันอยู่ใกล้ๆกันหรอกมันไม่เยอะขนาดนั้นแต่น้ำนิ่งๆเนี่ยน้ำทะเลสาบเนี่ยน้ำคลองเนี่ยตัวดีเลยนะครับนะแล้วมันก็ไม่ใช่มีแค่เชื้ออะมีบาตัวเดียวมันอาจจะมีเชื้ออย่างอื่นปนอยู่ด้วยนะครับทีนี้พอเราพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถามว่าเฮ้ยแล้วเราจะทำยังไงกับน้ำประปาที่นั่นดีเราจัดการอะไรได้บ้างนะครับข้อแรกอย่างที่บอกว่า
ถ้าเป็นเชื้ออะมีบาเนี่ยนะครับตัวที่ทำให้เราติดเชื้อคือตัวโทรโฟซอยด์นะครับตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้คลอรีนในระดับปกติมันสามารถที่จะฆ่าเชื้อได้ปัญหามันอยู่ตรงซิสของมันซึ่งทำยังไงมันก็ไม่ตายนะครับดังนั้นในกรณีของที่นี่เนี่ยนะผมคิดว่าน่าจะต้องมีการทำความสะอาดล้างแท้งน้ำทั้งหมดเลยทั้งระบบเลยนะครับทำการฆ่าเชื้อแบบครั้งใหญ่ทั้งอันให้เกลี้ยงเลยนะครับให้มันไม่มีอะไรที่เป็นเชื้อที่มันน่ากลัวอยู่ในนั้นแล้วก็ต้องเติมคลอรีนเข้าไปนะครับในระหว่างนี้แน่นอนอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกคือการใช้เครื่องกรองมันยังสามารถกรองซีสได้กรองโทรโฟซอยด์พวกนี้ได้นะครับก็จะป้องกันการติดเชื้อเข้าไปในร่างกายของเราเพิ่มเติมนะครับนะฮะการใช้เครื่องกรองนี้มันอย่างน้อยก็กันเราได้ชั้นหนึ่งแล้วนะระหว่างนี้ท่านอาจจะต้องไปใช้น้ำอาบที่อื่นก่อนนะครับแล้วก็อย่าใช้เอาน้ำพวกนั้นมาล้างหน้าถ้าจะใช้เนี่ยดีสุดต้มมันเลยนะครับเพราะไอซีสพวกนี้โน่นต้องอุณหภูมิประมาณสัก70 องศาถึงจะตายแต่ถ้าคุณต้มจน100 องศาเนี่ยมันตายแน่นอนนะฮะต้มไปเลย10 นาทีนะครับแล้วค่อยเอามันมาใช้ถ้าจะเอามาใช้ในการล้างหน้าหรือแปรงฟันหรืออะไรเงี้ยถ้าเรากังวลนะครับผมคิดว่าทำอย่างนี้น่าจะปลอดภัยนะฮะแต่ส่วนที่ผมคิดว่ามันน่าจะมีปัญหาเนี่ยคือผมเห็นในรูปในข่าวเนี่ยน้ำมันค่อนข้างดูสกปรกมันเหมือนมีสีน้ำตาลปนอยู่ในนั้นซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับน่าจะเป็นตะกันหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะตรงนั้นเนี่ยแหละที่น่าจะไปดูสาเหตุว่ามันมาจากไหนมันคืออะไรกันแน่เพราะมันไม่ใช่เชื้อ2ตัวนี้แน่นอนเนื่องจากว่าเชื้อ2ตัวนี้มันมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นครับนะงั้นต้องไปหาเหตุผลอื่นก่อนว่าทำไมน้ำมันถึงเป็นแบบนั้นถึงสีเป็นสีน้ำตาลนะครับอันนี้ผมก็คิดว่าเราจะมาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับคือไอเชื้อ2ตัวนี้เนี่ยไมโครสปอริเดียมผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่คนทั่วไปไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ไม่ต้องใช้ยามันก็หายเองได้นะครับมักจะหายเองนะแต่ถ้าเกิดคนที่ภูมิต้านทานบกพร่องเราได้เข้าไปในร่างกายเช่นคนที่เป็นเอดส์อย่างเงี้ยนะก็อาจจะมีท้องเสียเรื้อรังได้อาจจะมีตาอักเสบรุนแรงได้หรืออาจจะไปทั้งร่างกายก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้โรซี่มานะฮะถ้าเกิดว่าสมมติโรซี่ฟังด้วยแล้วกันแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเป็นอะแคนเทมีบ้าเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยนะส่วนใหญ่อย่างที่บอกนะครับเป็นจากการบาดเจ็บทางตาหรือคอนแทคเลนส์แล้วได้เชื้อตัวนี้เข้าไปนะครับอันนี้การรักษาเนี่ยการรักษานานอยู่นะครับก็ต้องเป็นกำลังใจให้นะครับคือมันอาจจะต้องไปตรวจใกล้ชิดนิดนึงนะฮะแล้วผมไม่แน่ใจว่าที่เป็น100 รายเนี่ยเป็นเชื้ออะแคนเทมีบ้าเหมือนกันหมดทุกคนหรือเปล่าถ้าเหมือนกันหมดทุกคนเนี่ยผมว่าน่าห่วงมากนะทำไมรู้ไหมผมไม่เชื่อว่า100 คนเนี้ยเขาจะเป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์หรือมีการบาดเจ็บทางลูกตาทั้งหมดซึ่งมันแปลได้อย่างเดียวเลยคือในน้ำนั้นต้องมีอะมีบาแบบมหาศาลมากมหาศาลมากเลยนะเพราะคุณคิดดู100 คนมีคนสายตาสั้นสายตายาวใส่คอนแทคสักกี่คนมันเป็นไปไม่ได้ที่100 คนเนี่ยมันจะใส่กันทุกคนถูกไหมฮะแล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าอะมีบาติดได้อยู่ด้วย3 ปัจจัย1คอนแทคเลนส์แล้วเอาน้ำมาล้างที่ไม่สะอาดอันที่2มีการบาดเจ็บทางลูกตาอันที่3ในน้ำต้องมีอะแคนเทมีบาเยอะมากๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนจะใส่คอนแทคแล้วเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนเนี่ย100 คนจะมีการบาดเจ็บทางลูกตาหมดมันก็เหลือประเด็นเดียวคือมันต้องมีเยอะมากๆดังนั้นการที่มันมีเยอะมากๆน้ำมันเป็นสีน้ำตาลต้องจัดการระบบน้ำทั้งหมดนะครับแล้วผมจะเติมให้อีกนิดนึงอะแคนเทมีบาเนี่ยมันอยู่ในธรรมชาติได้นะแล้วมันก็กินแบคทีเรียตัวอื่นได้นะฮะนี่แล้วมันมีแบคทีเรียชนิดหนึ่งชื่อว่าLegionella นะครับLegionellaเนี่ยมันเป็นแบคทีเรียซึ่งฉลาดมากมันอาศัยอยู่ในอะแคนเทมีบานี่แหละครับมันอาศัยอยู่ในอะแคนเทมีบานะแล้วมันก็อยู่ในน้ำในไหนรู้ไหมคือมันสามารถอยู่ในแทงน้ำที่เอาไว้หล่อเย็นแอร์ได้แล้วที่อเมริกาเนี่ยแล้วก็ที่ประเทศอื่นมันเคยมีการระบาดรุนแรงของเชื้อ Legionella มันทำให้เป็นปอดอักเสบแบบรุนแรงจนถึงตายได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณมีอะแคนเทมีบาแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องห่วงตามมาก็คือว่ามันมีเชื้อ Legionella อยู่ในนั้นหรือเปล่านะฮะเพราะถ้ามีเนี่ยแล้วมีใครเป็นปอดอักเสบขึ้นมาคนเดียวเลยนะคือเรื่องใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าอันเนี้ยมันที่อเมริกามันเคยระบาดแล้วคนตายไปเยอะมากเนื่องจากตอนแรกเราไม่รู้ว่าเป็นจากอะไรอยู่ๆก็เป็นปอดอักเสบขึ้นมาแบบไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะแล้วที่สำคัญคือถ้าเป็น Legionella ที่เป็นรุนแรงเนี่ยมันจะมีปอดอักเสบมีท้องเสียแล้วมีโซเดียมต่ำ3 อย่างเป็นหลักถ้ามันเป็นรุนแรงนะแต่ถ้ามันเป็นยังไม่รุนแรงอาจจะมีปอดอักเสบอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับแล้วพวกนี้เนี่ยจะต้องมีการตรวจพิเศษนะครับ
ตรวจพิเศษเนี่ยคืออย่างหนึ่งที่เราตรวจได้คือตรวจปัสสาวะหาเชื้อชนิดนี้นะครับแต่เชื้อชนิดนี้มันไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวนะครับแต่เราตรวจได้แค่รูปแบบเดียวอีกตัวหนึ่งเราตรวจไม่ได้นั่นคือปัญหาของมันนะครับดังนั้นผมก็หวังว่าจะไม่ใช่อย่างที่ผมกังวลนะครับว่าจะไม่มีการตามมาด้วยมีการเกิดปอดอักเสบด้วยเชื้อเลจเนลล่าตามมานะครับโอเควันนี้ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ